แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เรารีโนเวทใหม่หมดเลยอันนี้จะเป็นมุมกินกาแฟมีแบบเข้าแบบเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ห้องนี้มีการเสริมมูเข้าไปนิดๆนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel นัทอภิวิทย์นะครับผมหลายคนก็ถามเข้ามาว่านัทอะทำอะไรทำงานอะไรแบบทำไมไปเที่ยวบ่อยจังอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือหนึ่งในงานประจำของนัทเลยก็คือทำห้อง Eat Guide นะครับแล้วที่เนี้ยก็จะเป็นออฟฟิศของ Eat Guide นะครับโดยเราอยากจะรีโนเวทออฟฟิศส่วนตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเรารีโนเวทห้องครัวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นคลิปตรงนี้อินเสิร์ตไว้ให้ว่า before เป็นไง after เป็นไงแล้วเราก็อยากจะทำสตูใหม่นะครับซึ่งสตูของเราอยากจะให้มันมีความเป็น Eat Guide นะครับก็โล่งแล้วนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้คือเราลองสีเยอะมากตอนแรกทาสีนี้รู้สึกว่ามันเข้มไปเราก็ซื้อสีนี้มาอันนี้ก็ชอบแล้วแต่รู้สึกว่ามันยังแบบมันอ่อนไปหน่อยแล้วก็ออกเขียวเราก็เลยแบบลองเปลี่ยนเป็นแบบสีเทาอ่อนนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วเราชอบสีนี้เพราะว่ามันตัดสีโซฟาแล้วก็เข้ากับอีทไกด์ดีแบบส้มน้ำตาลโทนแล้วมีความแบบ brownish หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเขียวไปที่เทาไปเทาอ่อนไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูชั้น 5 นะครับโอเคชั้นที่ 5 ห้องนี้จะเป็นห้องสตูดิโอถ่ายงานทั้งหมดเลยงานทำอาหารงานรีวิวงานคอดับงานถ่ายวอล์กบางทีก็ถ่ายห้องนี้นะครับซึ่งห้องนี้เมื่อก่อนมันจะแบบมืดเลยเพราะเราใส่แผ่นรังไข่เอาไว้เพื่อกันเสียงเราก็ดึงออกแล้วมันก็จะเป็นคราบอยู่คราบเก่าๆเดี๋ยวรีโนเวทตรงนี้ใหม่หมดเลยตอนนี้ทุกคนอาจจะแบบแปลกตาว่าที่นี่มันคือที่ไหนนะครับไม่รู้ว่าในเฟรมเห็นปะยังไม่เห็นฮะเห็นแบบยังไม่ครบเล็กๆใช่ปะหลายคนอาจจะเห็นในสตอรี่เห็นในไลฟ์ของบอนเน่หรืออิทไกด์บ้างแล้วว่ามีการทำออฟฟิศใหม่แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เรารีโนเวทใหม่หมดเลยตอนแรกมันจะเป็นแบบสีขาวๆแล้วก็ดูแบบธรรมดาตอนนี้คือรีโนเวทใหม่หมดเลยแล้วของทุกอย่างที่สั่งมาเนี่ยคือสั่งมาจากน็อกเกือบทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเวลานัดจะเสิร์ชพวกแจกันเสิร์ชซื้อกรอบรูปเสิร์ชซื้อของเสิร์ชซื้อหมอนอะไรอย่างเงี้ยเสิร์ชอะไรก็แล้วแต่น็อกขึ้นมางั้นเอาเลยเป็นว่างั้นเราซื้อจากน็อกเลยแล้วกันเพราะว่าข้างในเขามีของครบมาพวกเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านวัสดุก่อสร้างมีครบเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มจากโซนไหนดีตัวนี้ก่อนดีกว่าชอบตรงนี้เริ่มจากต้นคริสต์มาสอันนี้นะครับเอาตัวนี้ก่อนเรื่องสีผนังเนี่ยบอกเลยว่าเลือกกันนานมากคือจริงๆแล้วคอนเซปต์ของห้องนี้เราอยากให้มันดูเป็นเหมือนมีความอีทไกด์แล้วก็มีความเหมือนอยู่บ้านอะไรมันก็จะมีความแบบโฮมมี่วาบิซาบิหน่อยนะครับผมแล้วก็สิ่งแรกเลยที่ชอบมากตัวอันนี้คือกรอบรูปอันนี้คือเห็นแบบแรกแล้วแบบเฮ้ยมันใช่เลยทุกคนคิดว่าเป็น Hermes ตอนเดินเข้ามาเฮ้ยพี่นาซื้อ Hermes เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอบอกไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นกรอบรูปมาจากร้าน Muro Living นะครับคือจริงๆแล้วร้านนี้มันเป็นร้านที่ขายพวกกระจกแล้วกระจกเขาแบบสวยมากเลยนะมีทั้งแบบลายวงกลมลายสี่เหลี่ยมเป็นดาวแชร์คือมีให้เลือกกระจกเยอะมากนะคิดว่าถ้าเกิดนัดแต่งบ้านรอบหน้านะจะใช้กระจกจากร้านนี้นะครับต่อไปตรงนี้นะครับเป็นชั้นวางทีวีจากร้าน Level Furniture จะเป็นสีวอลนัทเข้มสาเหตุที่เลือกตัวนี้มาเพราะเลยรู้ว่าเนี่ยดูเท็กเจอร์ดิมันเป็นแบบมีความแบบลายๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ห้องดูไม่น่าเบื่อดูมีอะไรมากขึ้นดูมีอะไรที่น่าค้นหานะครับแล้วก็ใส่ของได้เยอะมีฟีฟ่าด้วยเหลือแต่แผ่นนี่ที่เก็บของนะนี่ก็ใส่ของนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับทีวีก็เป็นทีวีอันเก่านะครับผมต่อไปชั้นนี้เป็นชั้นที่น่าชอบมากเพราะว่ามันเป็นสโลปแต่ก่อนที่ไปชั้นเนี้ยอย่ามองข้ามไปโซนนี้นะขอปิดม่านก่อนบ๊ายบายนะคนนี้ต้องทำงานอยู่ก็คือเรามีม่านไว้เพราะเวลาเราถ่ายสตูตรงนี้ใช่ไหมมันจะได้แบบเป็นการบล็อกความวุ่นวายออกไปไม่งั้นแบบถ่ายงานอยู่คนนั่งทำงานตรงนี้แบบถ่ายอะไรวะไม่มีสมาธิแล้วเป็นการแบบบล็อกแสงด้วยบางทีเวลาแสงแดดยาวๆแล้วก็เหมือนกับกั้นซีนฉากให้มันเป็นโซนนั่งเล่นต่างๆนะครับกลับมาถึงชั้นนี้เป็นชั้นวางของที่เป็นสโลปนะชอบมากเพราะว่ามันทำให้บ้านเราหรือห้องเรามันดูแบบมีมิติ
เป็นชั้นที่ได้มาจากร้าน Chic Republic นะครับเป็นของ Rina Hay นะครับซึ่ง Rina Hay ก็จะมีสินค้าก็จะมีความแบบ creative อะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับผมจริงๆแล้วห้องเนี้ยมีการเสริมมูเข้าไปนิดๆนะครับอย่างตัวม้าเนี่ยเรามีถึงต้อง2ตัวเนาะเป็นการเพิ่มความก้าวหน้าให้กับงานของเราในอาชีพต่างๆนะครับก็คือแบบพอม้ามันสง่าใช่ป่ะเดินเร็วแบบมีชัยชนะหรืออะไรเงี้ยวิ่งเร็วก็คือมันเสริมความก้าวหน้าให้กับเรานะครับแล้วก็จะมีพระพิฆเนศพุทธรูปต่างๆนะครับที่เสริมความแบบความสำเร็จต่างๆโชคลาภนะครับผมด้านนี้ก็มีจุดเสริมดวงเหมือนกันนะครับเป็นเรือสำเภานะครับเรือสำเภาตัวเนี้ยได้มาจากร้าน Nice and Solid Decoration นะครับแล้วก็เรือเนี่ยจากที่อ่านมาเขาแบบว่าให้หันไปที่กลางห้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหันตรงไปเลยเนี่ยเหมือนแบบเรือมันออกนอกบ้านออกประตูไปออกประตูหลังใช่ตัวนี้เป็นดอกคาเมเลียสีส้มนะครับที่บอกไปตอนต้นคลิปว่าอยากให้มีความเป็นอีทไกด์เนี่ยเราก็มีเอาเสริมส้มเข้ามาตั้งแต่กรอบรูปตรงนี้สีส้มนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกรอบรูปก็มีความไม้มีความสีส้มแล้วก็อันนี้เป็นดอกคาเมเลียอีกสาเหตุหนึ่งที่คลิปนี้ถ่ายนานเนื่องจากอะไรรู้ป่ะอันนี้รอมา2 เดือน2 เดือน2 เดือนเพราะว่าสีส้มอ่ะเหมือนขาดตลาดของไม่มีมันมีแต่สีขาวสีอื่นๆแล้วก็อันนี้จะเป็นแจกันรูปหน้ายิ้มแจกันใส่ดอกไม้ได้นี่แจกันมันมีแบบรูใส่ดอกไม้นะครับก็ใส่ต้นไม้ได้เป็นแบบหน้ายิ้มนะครับจะได้แฮปปี้เวลาคนดูแล้วก็แบบยิ้มแฮปปี้จังเลยมีความสุขอะไรอย่างนี้นะครับคือจากการรูปหน้ายิ้มกับรูปปั้นผู้หญิงอันนี้ก็มาจากร้าน Store House ทั้งคู่เลยนะครับจริงแล้วชั้นนี้เราถูกดีไซน์มาเพื่อสามารถเปลี่ยนพ็อปได้ช่วงนี้มันคริสต์มาสใช่ป่ะเราก็เอาแบบไฟต่างๆมาหรือถ้าเกิดช่วงไหนเป็นสงกรานต์ก็วางปืนฉีดน้ำช่วงไหนเป็นฮาโลวีนก็วางแบบผักทองแล้วก็แบบพวกแมงมดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นโคมไฟนะครับจากร้าน Y Factory แต่ว่าโคมไฟเขาไม่ได้ไฟมาให้นะอันนี้ไฟมาซื้อเองก็เอาเป็นสีส้มๆเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าสีส้มอ่ะมันเป็นไฟประมาณ 3,000K ใช่ป่ะมันช่วยเสริมความลักชัวรี่ให้กับบ้านทำให้มันดูอบอุ่นมากขึ้นโอเคมาถึงโต๊ะตรงนี้บ้างเอาจากโต๊ะนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้จะเป็นมุมที่เหมือนกับเรานั่งกินกาแฟคาเฟ่อะไรเพราะตัวนี้แดดเข้าพี่บอลลองมายืนตรงนี้ดีเลยมุมเนี้ยเนี่ยใช่ป่ะเอาไปทุกเช้าจะมานั่งกินตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นจุดที่แบบสวยเพราะแดดเข้าหมดเลยตอนเช้าแล้วยิ่งตอน9 โมงถึง11 โมงนะก็คือดีมากหรือเราเข้างาน8 โมงนี้พี่บอลแถมสวยนะไม่เป็นไรแข่งบ้านพี่ก็สวยตัวนี้นะครับมาจากร้าน AP Shopping นะครับผมเป็นโต๊ะไซส์เทเบิลที่เอามาวางของต่างๆข้างๆโซฟานะครับของแบบกระจุกกระจิกน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคแล้วก็โต๊ะตรงนี้เป็นโต๊ะกลางนะครับซึ่งโต๊ะกลางนี้เอามาจากร้าน Living Home Furniture นะครับสีมันก็จะมีความแบบไม้เหมือนกันนะฮะแล้วก็โต๊ะเนี้ยที่ชอบมากคือว่ามันมี2 ส่วนมันแยกมันมีแบบดีไซน์ในตัวของมันซึ่งบางทีเราอยากจะแบบใช้แค่โต๊ะนี้ก็ได้หรืออยากใช้โต๊ะเดียวก็ได้โอเคต่อไปเป็นโซนอีกโลกหนึ่งโซนที่ยังไม่ได้รีโนเวทพี่บอลอยู่ด้านนี้ดีกว่า มุมนี้นะครับเป็นอีกมุมที่มีความมินิมอลมีความวินเทจซึ่งโต๊ะตัวนี้จะเป็นโต๊ะจากร้าน Wood Slash นะครับจะเป็นโต๊ะไมโอ๊กมีความแบบแข็งแรงทนทานมากๆเลยจริงๆนั่งเนี่ยนั่งได้แข็งแรงมากแล้วก็ตัวนี้จะมีลิ้นชักให้ใส่ของมีใครมาใส่ของแล้วโต๊ะก็ต้องมีอะไรเก้าอี้ก็นี้จากร้าน Whoop Studio เบิกตัวคอมพิวเตอร์หน่อยนี่เอาเลยมุม Creative ลืมอย่างหนึ่งคืออันนี้เป็นแจกันแก้วแบบแก้วแท้เลยนะครับมีความแข็งแรงทนทานแล้วหนามากดูความหนาของแก้วดิประมาณเกือบ5 มิลป่ะ5-6 มิลอ่ะใช่หนามากจากร้าน Chic Republic เหมือนกันแจกันอันนี้กับตัวชั้นวางเนี้ยจากร้านเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราลองปิดม่านให้ดูดีมืดเลยปะมืดกลายเป็นแบบดินเนอร์เลยอ่ะอบอุ่นเลยถ้ามีแบบไก่งวงมีมันฝรั่งบอลฝรั่งอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบคริสต์มาสเลยอะไรอย่างงี้ผิงกล้องไฟหน่อยเดี๋ยวฝากอีดิทนะครับใส่เอฟเฟกต์แบบหิมะร่วงแล้วก็ใส่เพลง Oh I want Christmas with you รักคังดังโอเคอันนี้ก็เป็นโซนชั้น1ที่เรารีโนเวทใหม่หมดเลยนะครับชั้น5เนี่ยนั้นก็ทำใหม่หมดเลยเหมือนกันนะครับตั้งแต่แบบพื้นสีเนี่ยใช้สีเดียวกับข้างล่างนะครับเพราะว่าธีมของชั้น5เนี่ยต้องการให้มันแบบ
คาเฟ่ลุคแบบนั่งตรงนี้เป็นพวกแบบกาแฟต่างๆ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็ใช้จากน็อกเหมือนกันจริงแล้วอีกสาเหตุหนึ่งที่ใช้น็อกเนี่ยเนื่องจากว่าราคาที่ได้เข้าไปดูแล้วมันถูกมากเอาจริงพวกของต่างๆที่ได้ตกแต่งหรือของอะไรข้างล่างนะก็ไปดูเจมาเหมือนกันแต่ว่าราคาน็อกถูกกว่าอย่างนั้นก็เลยกลับมาซื้อที่น็อกพวกแบบของแบบแจกันหน้ายิ้มรูปคนหรือของตกแต่งแล้วก็รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆด้วยนะครับอย่างเก้าอี้เนี้ยก็ซื้อมา2ตัวนะครับเพราะว่าครั้งแรกซื้อมาแล้วรู้สึกว่ามันชอบมากเนี่ยมันมีความแบบปรุหวายนะแล้วก็อันนี้เป็นไม้โอ๊กนะครับแล้วก็หนังเนี่ยแน่นแข็งแรงทนทานแล้วสีมันได้อะมันแบบเข้ากับคาเฟ่ของเรานะครับเนี่ยมุมนี้นี่แบบเข้าแบบเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ กำไรอะไรนะมีแดดเข้าแบบเบาๆใช่แล้วยิ่งถ้าเกิดอย่างที่บอกคือตอนเช้าอ่ะแดดจะดีมากนะครับแล้วก็ชั้นเนี้ยมันชั้นบนสุดใช่ไหมมันก็จะไม่มีตึกอะไรมาบังแต่ชั้นหนึ่งอ่ะมันก็จะมีแบบโดนบล็อกบ้างอะไรบ้างนะครับไฮไลท์ของห้องนี้เลยคือตู้นี้เป็นตู้เก็บของที่ได้มาจากร้าน Witten Studio เนี้ยจะเป็นแบบลูกฟูกเห็นนะ ไม่ใช่เป็นแบบลายไม่ใช่ลายอย่างเนี้ย อันนี้ของจริงมันแบบลูกฟูกมันทำให้ห้องมันดูฟูดูอิ่มเอมดูแบบดูมีอะไรดูแบบน่าค้นหาจริงๆแล้วอันนี้เราก็เปิดคู่กันหรือจะเปิดหมดเลยก็ได้แต่ว่ายังหาของมาไม่ครบเอาตรงๆสตูชั้น1กับชั้น5เนี่ยยังไม่ได้แบบ100%ขนาดนั้นก็ตัวนี้ก็เอาของตกแต่งต่างๆมาให้ดูเป็นแบบคาเฟ่กล้องฟิล์มอันนี้ชอบคู่นี้มากกล้องฟิล์มใช่ว่าเหมือนเราไปเที่ยวเดินทางใช่ไหมลูกโลกก็เหมือนเราได้เดินทางต่างๆแบบอยากจะไปไหนไปนู่นไปนี่อย่างนี้อ๋อมันมีความหมายคิดว่าคือเพราะแบบเอามาวางให้มันสวยๆไม่ใช่เราต้องมีความหมายด้วยนะครับแล้วก็แต่การอันเนี้ยได้มาตอนลดร้านเขาจะแบบปิดพอดีได้ลด 70%ถูกมากหลักร้อยจัดมา2 อันเลยแต่แรกซื้อแค่อันเดียวชั้นเนี้ยนอกจากด้านที่เป็นคาเฟ่แล้วจริงๆด้านเนี้ยนะอยากจะทำให้มันเป็นอีกสตูนึงยังคิดเรื่องธีมเรื่องสีอะไรไม่ออกนะแต่คิดว่าคงต้องเป็นโซฟาทาสีใหม่เปลี่ยนตรงนี้ใหม่เป็นอีกสตูนึงในการถ่ายงานนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับกับ Renovate Office ใหม่ด้วยงบทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยอยู่ประมาณ150,000นะครับของเฟอร์นิเจอร์หลักๆทุกอย่างเนี่ยประมาณ100,000แล้วก็มีของตกแต่งทาสีทานู่นทานี่ประมาณ150,000แบบบวกลบไม่เกิน 2-3 หมื่นนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อตามต่างๆก็เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้เลยใครมีคำถามอะไรเนี่ยพิเศษก็มาคอมเมนต์กันได้เลยแล้วก็นอกจากเฟอร์นิเจอร์ต่างๆของตกแต่งเนี่ยเขายังมีพวกแบรนด์ดีไซเนอร์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆมีแบบ Official Store ในน้องๆเลยก็คือเหมือนกับมั่นใจได้นะครับว่าที่เนี่ยของดีจริงคุณภาพดีจริงไม่งั้นแบบไม่มีแบบแบรนด์นำมาเปิดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราลาทุกคนไปด้วยมุมเดิมนะครับตรงนี้กลับมาที่เดิมตอนต้นคลิปนะครับผมก็สุขสันต์วันคริสต์มาสอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้นะครับปี 2022 ขอให้เป็นปีที่ดีมากๆเลยสำหรับทุกคนใครที่ขอพรอะไรก็ขอให้สมหวังหมดเลยนะครับเป็นปีที่แบบได้งานได้เงินใครอยากจะแบบลดหุ่นไดเอทก็ขอให้ประสบความสำเร็จซึ่งโกสำหรับนัดปีหน้านี้ก็คือเราอยากจะมีซิกแพคกี่ก้อน8 ก้อนเรามี8 ก้อนเลยแต่ว่าไม่รู้จะมีได้ไหมเพราะว่าตั้งใจไว้ New Year Resolution ทุกปีอยากจะหุ่นดีทำได้อยู่1 เดือนเท่านั้นแหละหลังจากเดือน4ก็คือพังเลย ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยไปแล้วนะครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Happy New Year นะฮะ